นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่องพระจันทร์มันไก่ครับหรือ Moonlight Chicken นะครับผมอันนี้ EP ที่5แล้วนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นนะครับผมเรื่องผ่านมาครึ่งทางนะครับผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะเหลือแค่ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับผมเรื่องตอนนี้นี่คือตอน EP ก่อนทิ้งเอาไว้ด้วยเสียงของหลวงพ่อนะครับกับปัญหาความซับซ้อนนะครับของตัวรักสามเศร้าที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นนะครับของตัวละครอย่างจิมนะครับผมแล้วก็ตัวของหวนนะครับผมแล้วก็อลันนะครับผมส่วน2คนนั้นเด็กน้อย2คนนะครับเพราะว่าเราจะเกิดเรื่องเกิดราวตอนนี้สนิทกันมากนะครับผมไปเที่ยวมาไหนด้วยกันนะครับเดี๋ยวถ้านึกเหมือนตัวอย่างจะเป็นเหมือนกับว่าให้ตัวของฮาร์ดเนี่ยลองขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะแบบว่ารถมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วจะเกิดเรื่องเกิดราวต่อไปได้นะครับผมส่วนเรื่องตัวของลีหมิงเองเนี่ยก็ต้องแบบว่ากำลังจะกลายปัญหาตัวเองเนาะรวมถึงความอยากที่จะไป work and travel รู้สึกว่าจะทำตามฝันได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวมาติดตามต่อใน EP นี้กันนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMTV นะฮะแล้วก็ทาง Disney Plus Hotstar Thailand ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Moonlight Chicken ครับผม EP ที่5ครับผมไปเลยมึงเลิกโยนความลำบากใจให้กูได้ไหมอ่ะรู้จักคนนี้ปะเขามีท่าทีชอบแกบ้างปะคนแก่แม่มันจีบยากเงี้ยลุงไม่ชอบผมหรอมันมีรูปหลุดเป็นแอปส่งออกมาสงสัยต้องแบบแม่ไก่ป่าเสียนะการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะมึงมีความสุขจริงๆเหรอดูดิน้ำเต็มหมดแล้วเนี่ยเล่นอะไรฮะเล่นอะไร Happy birthday to you ขอโทษนะลุงกูอยากพามึงไปที่หนึ่งมึงกล้าแบกกูใช่ปะมึงหยุดได้แล้วหัวผมเลิกกับเขาแล้วนะลุงเชื่อผมนะและนี่นะครับคือโฉมหน้าของเจ้าของสเตตัสนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ขยันช่วงแรกๆแน่เลยตอนนี้วันอยู่นะผมไม่ได้เหรอไม่ต้องมาเนียนเลยไหนเมื่อวานใครสัญญาไว้ฮะ
ว่าวันนี้จะตื่นมาวิ่งด้วยกัน พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็สายไปเสียแล้วสเตตัสใครนะ บุลลี่เหรอบุลลี่เหรอ เปล่า บุลลี่เหรอ นะ ฮะ อ๋ออย่าอ๋อจักรจีเวิร์นน้อยเวิร์นจักรจี โอ้ยไม่เคยเห็นเคมีคู่นี้นะ วันนี้วันอะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้จริงเหรอ ไม่รู้ จะโกรธแล้วนะ ไม่รู้ ได้นี่เลยถ่ายรูปกัน ตอนเป็นเพื่อนกันตอนเป็นแฟนกันเป็นรูป รูปอะไรอะ มัน รูป ก็ วัน ดู ครบ ดี รอบ นะ ไง ใครจะคิดถึงวันที่จะจากกัน 1 2มาดูรูปปีแรกของเรากัน First year anniversary นี่มี N กี่ตัวนะ ANN 2 ตัว ลืมทุกที่เลยอะ ไม่ค่อยได้ใช้ไง แต่เราก็อยากใช้บ่อยๆ กับคนเดิมเป็นนานๆนะเคยนะ เขียน one year anniversary จะได้จำได้ไง ได้วันนี้เร็ว ไปไหนอะ มานี่หน้าแป๊บนึงดี เดี๋ยวเอาไป มาบอร์ดแห่งความทรงจำของเรา ปิดให้ ไปฉลองวันครบรอบปีแรกกันไหม ยังไงอะ โอ้ตายโฟเยียเลยเหรอเนี่ย5 year เลยเหรอเนี่ย หวนกูถามมึงจริงๆนะ กูทำอะไรผิดวะ กูไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้วอ่ะรัน มึงอยากให้มันเป็นยังไงมึงก็บอกกูมาดิ คนหนึ่งแอบจะ กูจะได้ทำให้มันดีขึ้นอ่ะ มึงไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย มึงไม่ต้องทำอะไรเพื่อกูอีกแล้วอะ คือมึงไม่มีช้อยอื่นให้กูเลือกเลยเหรอวะ มึงอยากเลิกกับกูอย่างเดียวเลยเหรอ กูไม่อยากทรมานมึงเว้ย เพื่อกูเหรอ มึงพูดออกมาได้ไงวะ ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้ไง พอกูจะไปมึงก็บอกให้กูลองเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วพอเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นไงอะมึงเห็นว่ามันไม่เวิร์กเนี่ย แล้วมึงคิดว่าจากแฟนเป็นเพื่อนอ่ะ มันง่ายแล้วเหรอวะ ก็ใช่ไง กูถึงไม่อยากเป็นเพื่อนมึงอะเพื่อนก็ต้องทำแบบเพื่อนดิวะ มึงพูดคำว่าเพื่อนโดยไม่แคร์เฮียอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่แคร์เหรอ ถ้ากูไม่แคร์กูจะอยู่กับมึงวะ ก็เพราะแบบนี้ไง กูถึงคิดว่ามันพอจะมีทางที่มันจะดีขึ้นได้อะ มันดีขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วมึงจะให้กูทำยังไง อยู่ดีๆมึงเดินมาบอกเลิกกู บอกว่าไม่รักกูแล้ว เหตุผลต้นตีนอะไรของมึง กูไม่เข้าใจ มึงอยากฟังเหตุผลนั้นปะเหตุผลต้นตีนที่มึงพูดเนี่ยกูไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ย กูไม่อยากตื่นเช้าไปวิ่งกับมึง กูไม่อยากกินชาบูพร้อมมึง กูไม่อยากไปไหนกับมึงอีกแล้ว มึงเข้าใจปะเนี่ย แล้วกูไม่อยากให้มึงรอกูด้วยตอนที่กูอยากกลับบ้านดึกแค่ไหนก็ตาม มึงไม่ต้องมาโกรธกูแล้ว แต่กูทำไม่ได้ไง กูแคร์มึงอยู่อ่ะ มึงเห็นปะ งั้นมึงอยากใช้ชีวิตแบบไหน มึงใช้ไปเลยเว้ย ข
ขอแค่มีกูอยู่ในนั้นบ้างอะไม่ได้เหรอวะ มึงไม่ต้องการแค่นั้นลึกๆมึงรู้ว่ามึงไม่ต้องการแค่นั้นเว้ยมึงพยายามเริ่มก่อนตลอดอ่ะมึงทำให้มันเกินเลยตลอดทั้งที่เราเลิกกันแล้วอ่ะ อ๋อ ดีนะ พอเอากันเสร็จ ก็โทษกูอยู่ฝ่ายเดียว กูทำมาสงสารมึงไงมึงพอใจยังอ่ะกูเอากับมึงเพราะกูสงสารมึงอ่ะ เล่นกันแรงมาก มึงเห็นปะพอกูพูดกูก็ดูเฮี้ยอีกลึกๆมึงก็รู้ว่าเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นเว้ยแต่กูทำเต็มที่แล้วอ่ะกูพยายามเต็มที่แล้วจริงๆนะเว้ยแล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะทะเลาะกันเหมือนเดิมมึงเหนื่อยปะมึงเหนื่อยกูก็เหนื่อยเหมือนมึงนั่นแหละกูขอโทษนะกูก็ขอโทษเหมือนกันนะ กูจะพยายามเป็นเพื่อนกับมึงให้ได้นะ การเลิกแบบเป็นเพื่อนกันมันยากมากนะมันต้องแบบ มันต้องคุยกันเคลียร์มากไม่งั้นมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่เหนื่อยกว่าพยายามเป็นเพื่อนนั่นแหละและการตีขอบเส้นแบ่งก็ยากมาก คนไม่ใช่ในวันที่ถูก ไม่ใช่คนไม่ใช่ในวันที่ไม่ใช่ หรือคนที่ ผมเลิกกับเขาแล้วนะลุง ลุงเชื่อผมนะ เหรอ มึงอยู่ไหนวะกล้อง แล้วอยู่คอนโด มึงโทรมาดึกขนาดนี้มึงโดนด่านมั้ยเนี่ย เปล่า มึงทะเลาะอีกแล้วใช่ไหม กูไปนอนกับมึงได้ปะ ไอ้เวิร์นกูว่ามึงเลิกใช้วิธีนี้เถอะวะ ที่ทะเลาะกันแล้วหนีแบบนี้ทุกครั้งอะห้องนั้นก็เป็นห้องของมึงเหมือนกันน่ะ มึงโตแล้วเว้ย มึงคุยให้รู้เรื่องดิ กูอึดอัดอะ อึดอัดก็ออกมา จะทำอะไรก็เอาสักอย่าง มึงอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ย มันไม่จบหรอก ถูกต้อง เออ จะเลิกกันมันต้องขาดประมาณหนึ่งอะถึงจะเป็นเพื่อนกันก็ตาม เฮ้ยถอนหายใจหลายรอบเพื่อคิดถึงตัวเอง มึง มานี่หน่อยดิ เดี๋ยวกูทำแผลให้ เ
ยังเจ็บอยู่ไหมมึง กูขอโทษนะ ขอโทษเรื่องไหน เรื่องที่ทำมึงเจ็บ แล้วก็ เรื่องที่กูทำตัวเฮี้ยๆใส่มึง ออกมาได้อะไรกันเหมือนเดิมแล้วนะเว้ยอลัน มึงบอกกูได้ไหม กูสู้เขาไม่ได้ตรงไหนเหรอ กูตอบมึงไม่ได้หรอกเพราะกูไม่เคยเปรียบเทียบมึงกับใครเลยอะตอนกูคบกับมึงอะกูว่าเต็มที่กับมึง กูรักมึงแค่คนเดียวนะเว้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่หรอกวะ มึงไม่เหลือทางเลือกให้กูเลยเหรอเหมือน ดึกแล้วอะกูเหนื่อย กูไปนอนก่อนนะเว้ย EP นี้มันเครียด เป็น Black Christmas เฉยเลยอะ กล้อง มึงช่วยดูคอนโดมือสองให้กูหน่อยดิ ผมขอโทษนะ ลุงว่างหรือเปล่า คุยกันได้ไหม ถ้าเป็นผมจะหาทางทำให้มันใช่ให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องมีคนเสียใจนะ ก็ช่วยไม่ได้ลุง โลกเนี้ยมีใครไม่เคยเสียใจเพราะความรักบ้างอะถ้าไม่เจ็บอะก็ไม่ใช่ความรักหรอก เจ็บตอน 20 กว่าๆกับเจ็บตอนใกล้ 40 มันโคตรต่างเลยนะคุณ เหรอครับ เป็นใกล้40ที่หล่อมาก จิม วันก่อนอะเห็นเฮียซงเขาบอกจะคืนร้านแล้วเหรอ เขาว่าอย่างนั้นแหละเจ๊ ยังไม่รู้เหมือนกันเลยอะเจ๊ จ้า
ช่วยอะไรได้บ้างล่ะลุง อย่าคิดไปเถอะ เอ้า พี่ไก่ป่านั่งกินด้วยกันหน่อยดิ เจ๊โจ๊กไม่ครึ่งในชามนึงนะ ครับ ผมว่าจะไปหาลุงที่บ้านพอดีเลยอะแล้วก็เรื่องเฮียซงอะผมไปคุยกับแม่มาแล้วนะ ถ้าลุงจะเซ้งร้านอะลุงไปยืมตังค์แม่ก่อนได้นะ ไก่ปลาไม่เอาหรอก ก็นั่นแหละ กะแล้วลุงต้องพูดแบบเนี้ย ผมก็เลยเอาร้านมาให้เซ็งแหละ ก็เลยนี่มาให้ โอ๊ยอย่าบอกนะ แม่มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเผื่อลุงจะไปเอายื่นกู้ที่แบงก์เองอะ ไอ้ที่นี่เปล่าๆเป็นหลักทำประกัน โอ้ไก่ปลายิ่งไม่เอาใหญ่เลย ถ้าลุงไม่เอาก็ไปคืนแม่เอง แม่บอกมา ก็เอาไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าไม่สบายใจยังไงอะเดี๋ยวค่อยมาทำสัญญาก็ได้ ให้ยืมฟรีๆด้วยนะหลักทรัพย์ค้ำประกัน พี่เหวิน เฮ้ยกูมาแล้วเว้ย อีน้องนี่ก็นะหลานนี่ก็นะ ช่วงนี้ยุ่งเหรอพี่ ไม่เห็นมาที่ร้านเลย นั่งด้วยกันปะ ไว้วันหลังแล้วกัน พี่มากับเพื่อนอ่ะ ไปก่อนนะ เฮ้ยไปกินข้าวกัน โอเคป่าทำตัวไม่ถูกนะเป็นฉันไม่ไงป่าถ้าจะดึงโฉนดกลับเลยนะ ลูกไหนมันก็เหมือนกันป่ะลุง ถ้าเหมือนกันเราจะเลือกทำไมเล่า เวลาต้มน้ำซุปเนี่ย เขาต้องใช้ฟักที่แก่ๆหน่อย มีความรู้ เราต้มนานๆได้ไม่เล็ก แล้วพี่หวนเขาไม่มาทำงานที่ร้านแล้วเหรอ ไม่รู้ว่ะตะกี้มึงไม่ถามเขาแล้ว ในเรื่องกันเหรอ เปล่า เด็กดูมันก็รู้โกหก แต่ผมว่าพี่หวนเขาก็ดูโอเคนะลุง มีอะไร อะไร ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่บอกไว้เฉย ไก่ป่าเข้าหาคนผิดนะไก่ป่าก็เข้าหา ครับ นี่ ๆผมคิดว่าพี่หวนเขาก็ล้างจานเก่งนะลุงจะไม่ช่วยลุงไปแป๊บนึงนะลุงพี่ครับชานมไข่มุกแก้วหน่อยครับ โอเค เอ้ย เอา2 แก้วดีกว่าครับพี่ไม่ต้องจอดนะครับ โอเค แป๊บนึงนะ เฮ้ยอีวิงกูไม่กิน ก็ไม่ได้จะสั่งให้ลุงทำไม ชานมไข่มุก2 แก้ว50 นี่ครับครับ กินเจ็ดขวดร่วมกับแฟนผมทางเรียน ผมไปก่อนนะลุง เอาเฮ้ย จะไปหาคนที่เขาชอบอ่ะ
มึงอยากเรียนคณะอะไร เก่งนะเนี่ย ใช้ภาษามือเยอะมาก เชดมึงเรียนสายวิทย์เหรอเหรอโหเก่งว่ะแม่มึงอ่ะเขาคงเป็นห่วงมึงอ่ะแหละ เข้าใจเปล่าหืมเฮ้ย แต่กูบอกไว้เลยนะเว้ย ทำงานจริงๆอ่ะ สนุกไม่มีหรอก เหนื่อย สนุก เหนื่อย ชอบกันแบบพูดสลับกัน มึงอยากทำงานจริงๆใช่ป่ะ เหนื่อยนะ ไหวเหรอไหวเหรอ และอย่าลืมนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษเยอะแยะมากมาย มีรถแลกแจกแถมและวันนี้ค่ะเรามีของขวัญมาแจกกันด้วย นี่เรามีพี่มาสคอตน่ารักทั้งพี่กระต่ายทั้งพี่หมีนะคะมาให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันด้วยโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะหมดรอบของพี่มาสคอตแล้วค่ะน้องๆบอกมือให้พี่มาสคอตหน่อยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะมาน้องเอาแบบประชาชนมาเปล่า เอามาครับ โอเค โคตรร้อนเลยอ่ะ เฮ้ย มึงโอเคเปล่าดีละอ๋อ ขอบคุณครับ เฮ้ย เวนอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยตีวิงทำไรอะพี่ ทำงาน พี่เวิร์ดมันดูออกแหละ เนี่ย ว่าคนนี้คนพิเศษ อร่อยไหมพี่เวิร์นนี่ฮาร์ดเขาจะเป็นคนหูหนวกนะพี่ ฮาร์ดพี่ ชื่อ สวัสดีครับ แล้วเป็นไงมาไงอ่ะทำไมมาทำงานที่นี่อ่ะ ก็เห็นพี่ที่โรงเรียนเขาหาคนอยู่อ่ะ ก็เลยชวนไอ้ฮาร์ดมาทำงานด้วย แก้เบื่อแถมได้ตังค์ด้วย วัยรุ่นสร้างตัวเหรอ ก็เผื่อเก็บตังค์ไปเวิร์กเองอ่ะพี่ จะได้ไม่ต้องไปขอลุงอ่ะ แล้วลุงเขาไม่ว่าอะไรหรอ ไม่ว่าหรอก พี่อ่ะ ไม่เห็นไปทำงานที่ร้านเลย หายไปนานมากเลย ก็ไม่รู้ดิ เห็นลุงเขาบอกว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ พ
พี่ไม่ต้องไปก็ได้ คนไม่เยอะอะไรล่ะพี่โคตรเยอะเลยอะแต่ว่าเห็นพี่ไก่ป่ามาช่วยงานที่ร้านแล้วนะ ดีแล้ว ช่วงเวลาทำคะแนนของไก่ป่าขนาดนี้เนี่ย อ๋อ โอเค ถ่ายรูปให้หน่อยดิพี่ ได้ครับ ขนาดนี้แล้วเนี่ย 1 2 3 1 2ครับ1 2อ่ะ เย้ ที่เหมือนดูออกมาแล้วเนี่ย หล่อ มาเจอนายอารันอีกแล้ว สวัสดีครับ ครับ เอกสารครับ เป็นฉันจะเปลี่ยนแบงค์นะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรกับ เจ้าของโฉนดเหรอครับ เป็นญาติครับ ญาติทางไหนครับ คุณเซ็นเอกสารขายไปที่หนึ่งอะรบกวนเซ็นด้วยครับ เดี๋ยวผมจะส่งเรื่องให้สาขาใหญ่นะครับ แล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย สเต็ปต่อไปผมจะขอเชิญเจ้าของโฉนดเข้ามาคุย ครับ สะดวกนะครับ สะดวกครับ เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวปากกาผม โทษที ผมตัวติดมือมา ไม่เป็นไรครับ ถ้ารู้ว่าหยิบผิดไปอะแค่เอาคืนผมมาก็พอ เอ้า ทำไมวันนี้กลับมาเร็วได้อะแปลกจัง มึงอย่าหาเรื่องกูเลยประเด็น ประโยคที่แต่ประโยคมันก็แบบ กูถามปกตินะเวิร์น ไม่ปกติเลย ทำไมอ่ะ ในสายตามึงกูดูเป็นคนงี่เง่าแล้วเหรอ นี่ยากจะพูดเลยเนี่ยฉันเริ่มรำคาญแทนเวิร์ดแล้ว แน่ใจนะว่ามึงไม่ได้หาเรื่อง โอเค คุยกันดี แล้วทำไมวันนี้กลับ ๆรัน เร็ว หึ กูถามอะไรหน่อยดิ ใช่ไป ถ้าเกิดจะกู้เงินแบงค์เนี่ย เราใช้โฉนดคนอื่นได้ปะวะ ได้นี่เป็นพนักงานแบงก์บอกได้ว่าได้สินเชื่อเลยรายใหญ่ ได้ดิ ถ้าเจ้าของที่เขายอมอ่ะ แต่นี่สินจะไม่ให้ถ้า ทำไมอ่ะ เครดิตไม่ดี คนนั้นเขาฝากมาถามเหรอ วันนี้เขาเอาโฉนดมายื่นที่แบงก์กูแล้ว ที่จริงมันก็มีตั้งหลายแบงก์นะ
แต่เสือกมาเลือกแบงก์กู แล้วมึงคิดว่าเขาจะกู้ผ่านปะ แล้วมึงว่ากูจะให้ผ่านปะล่ะ นี่คือพูดจาดีๆของมึงเหรอวะ แล้วกูพูดไม่ดีตรงไหน กูแยกแยะได้นะ เรื่องไหนเรื่องงาน เรื่องไหนเรื่องส่วนตัว ถึงเขาจะกู้ไม่ผ่านเนี่ย กูก็ชอบเขาอยู่ดีแหละ จบคนแยกได้เรื่องส่วนตัวตัวเขาเดินมาที่แบงก์ดูไม่ยากไม่ได้เลยจ้ะมึงวันนี้พี่แดงกับพี่ชาติเนี่ยเขาชวนกูเข้าไปใช้งาน พวกมึงมีใครว่างไปกับกูวะ เดี๋ยวนะพี่แล้วเฟส 3มันเคลียร์จบแล้วเหรอเนี่ยผมยังเห็นว่าผู้รับเหมายังเข้าซ้ายตามไทำลายเดิมไม่ได้อยู่เลยนะ ก็ใช่ดิเขาบอกว่าเจ้าของบ้านบางหลังเนี่ยแม่งเสือกเล่นง่ายขึ้นมาอีกแล้วคุยไม่ยอมจบสักทีเสียเวลาชิบหาย แต่ถ้ามาริน่าเขาจะเอาจริงๆเขาน่าจะเคลียร์ได้ปะ แม่งก็ได้แหละแต่บ้าน3-4 หลังฝั่งร้านข้าวมันไก่มึงยังไม่ตกลงเลย พี่แล้วถ้าเกิดไม่ได้อะไม่ดีเลยโครงการไปก่อนนะ กูว่ามึงขึ้นโครงการไปเลยไม่ต้องรอหรอกยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกบิ๊กเขาก็จัดการเองแหละนี่แม่งประเทศไทยนะเว้ยปลาเล็กแม่งจะไปสู้ปลาใหญ่ได้ไงวะลุยเตรียมตัวนะมึงไปใช้งาน กูลืมบอกวันก่อนนะนันมาถามกูเรื่องรูปที่มึงลงสตอรี่อะว่าใคร แล้วมึงตอบไปว่าไงอ่ะ กูบอกกูไม่รู้ให้ไปคุยกันเอง แต่มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆนะเว้ย กูอะช้าจะตายห่าเลิกกันแล้วบอกวะกูไม่มีอะไรจะคุยกับมันแล้ว แต่กูงงนะมึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะมันแปลกๆด้วย ก็มันบอกว่าเป็นเพื่อนกันได้มันโอเคอ่ะ ไอ้เรื่องเป็นเพื่อนกันได้อะกูเข้าใจมันดีเว้ยแต่มึงลองนึกภาพตามนะเพื่อนที่มาจากแฟนเก่า แล้วคนเคยกันอะต้องมาอยู่ที่เดียวกัน ห้องเดียวกัน เตียงเดียวกัน แล้วคนขี้เหล้าอย่างมึงอะลั่นแน่ๆเลยว่ะ ลั่นเหี้ยอะไรมึง กูก็หาที่อยู่ใหม่แล้วไง กูไม่อยากคิดภาพเลยอะถ้ากูเป็นคนใหม่มึงนะแล้วมึงรู้เรื่องเนี้ยนอนไม่หลับหรอกว่ะกลับก่อน ไม่รับเราเลยอ่ะครับ ไปที่ร้านเลยค่ะเป็นมุกเดิม นอนรอถึงร้านปิด ลุงเป็นเรื่องของลุงเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไร ผมแค่ไม่อยากคุยด้วย ไหนลุงบอกว่าถ้าเป็นอะไรอ่ะ ให้มาคุยกันต่อหน้าไง ผมก็มาแล้วนี่ไง แล้วคุณมีอะไรว่ามา
ลุงอยากให้ผมทำยังไงอ่ะลุงบอกผมมาได้เลยนะ เพราะผมไม่ต้องการอะไรจากคุณไงเหวินผมว่าผมก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะแล้วยิ่งตอนเนี้ยยิ่งชัดเจนกว่าเดิมอีก ลุงลองใช้เหตุผลหน่อยดีผมกับเขาเราเลิกกันแล้วจริงๆอ่ะเราสองคนเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วเขายังอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะ คุณจะเป็นอะไรแบบไหนกับใครก็เรื่องของคุณเลย อย่าดึงผมเข้าไปด้วย ผมไม่เกี่ยว เกี่ยวดิลุงก็รู้ว่าผมชอบลุงอ่ะแล้วผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าลุงก็ชอบผมอ่ะ อะไรมามั่นอะไรมามั่นเป็นเศษนะเนี่ย หวนคุณจำได้ไหมว่าผมเคยถามคำถามคุณ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม ตอนนี้อะไร ผมโตแล้วนะคุณ ผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้ เข้าใจนะ จิมข้าวมันไก่จานหนึ่ง ได้ครับเจ้วันนี้เหมือนเดิมนะครับ มันเลยครับ โอเคครับ กูรักมึงแค่คนเดียวนะเว้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่หรอกวะ อุ่นอัดอ่ะ อึดอัดก็ออกมา จะทำอะไรก็เอาสักอย่าง มึงอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ย มันไม่จบหรอก ผมเคยถามคำถามคุณ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ เฮ้ย คุณมึงไม่ต้องเสือกหรอวะ เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ ตอนนี้อะไร ผมโตแล้วนะคุณ ผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้ มึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆนะเว้ย ต้องกลับไปถามตัวเองว่าที่อยู่เพราะความสงสารหรือเพราะอะไรหรือเพราะหลอกตัวเองว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว หรือยังไม่เลิกกัน ฮัลโหลลัน เย็นนี้ว่างปะมากินข้าวด้วยกันไหม เคยเจอโมเมนต์นี้ฉันไม่ชอบเลย เสียงเย็นๆชวนกินข้าว มึงรู้ปะกูเริ่มกินเนื้อตอนที่กูเริ่มคบกับมึง รู้ดิ ตอนนั้นที่กูเห็นมึงกินเนื้อคำแรกอ่ะ กูเห็นหน้ามึงกูก็รู้แล้ว มึงไม่เคยกิน วันเดทแรกอ่ะ มึงพาไปกินเนื้อนอกด้วยเลยกินเอาใจหน่อย ตอนที่มันก็เหลือแค่เนื้อข้างทางถูกๆแล้วนะ มึงรู้ปะจริงๆ กูไม่ชอบกินเนื้อหรอกนะเว้ย มึงก็ไม่ต้องกินก็ได้เว้ย ก็กูเห็นมึงชอบอ่ะ กูก็เลยกินได้
แต่ตอนนี้มึงคงชอบกินไก่แทนแล้วนะ เมื่อก่อนมึงไม่ได้ขี้ประชดแบบนี้ด้วย เขาชอบเก่งมากอะ กูก็เป็นแบบนี้ของกูมาตั้งนานแล้วป่ะ มึงเพิ่งจะมาไม่ชอบหรือเปล่า กูบอกไอ้กล้องแล้วนะเว้ยว่ามึงกับกูเลิกกันแล้ว มึงชวนกูมาเพื่อบอกเรื่องแค่เนี้ยเหรอ แล้ว4-5 เดือนที่ผ่านมา มึงให้ความหวังกูทำไมวะ กูผิดเองอ่ะอารันลึกๆแล้วอ่ะ กูก็หวังนะเว้ยให้มันดีขึ้นเนี่ยทุกอย่างที่มึงทำอ่ะ ไม่ใช่กูไม่เห็นนะเว้ย กูเสียใจ กูเป็นฝ่ายรักมึงน้อยลงแบบนี้แต่กูโกหกตัวเองไม่ไหวแล้ว กูถามมึงหน่อยดิ ถ้าไม่มีเรื่องคนอื่นเข้ามา เราจะมาถึงจุดนี้กันปะ กูก็ถามตัวเองเหมือนกันว่ามึงแต่ต่อให้ไม่มีคนอื่นเข้ามา มันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกมึง น้องเล่นกันดีมากเลยอะ กูว่า กูอยากทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจนสักทีหนึ่งอะ เพื่ออะไรวะ เพื่อที่มึงจะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่เฮี้ยเหรอ เปล่าอะไร เพื่อที่กูจะได้ปล่อยมันไปสักทีหนึงอะ มึงจะทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักมึงทำไมวะ ก็นะครับ เดี๋ยวขอเติมฐานให้นะครับ ไม่ต้องแล้วครับ ไม่ต้องเลย แต่อย่าฝืนทำร้ายกันเลยอะล่ะ เป็นเพื่อนกันจริงๆสักทีนะมึง มึงกลับไปก่อนได้เลยนะ พี่เล้งยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยนะครับ เอาไปดิ อยู่นู้นอะ แล้ววันนี้ไม่ไปบ้านดาบเหรอ อ๋อ
ทำงานเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวไปทำรายงานบ้านไอโนดอ่ะไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวหลีเติมน้ำมันให้ด้วยนะจ๊ะหลีน้องรักโอเคครับ ข้างหลังสองคนนั้นเดทกันอยู่แล้วนะโต๊ะนู้นอะฉันเห็นการป้อนกันอยู่นะ ค่าอะไรวะลุง ค่าน้ำมันรถมึงไง ที่ลิมิงมันยืมรถมึงไปใช้อ่ะ โหถ้าใครเอานี่เฮี้ยนะลุงเฮ้ยเดี๋ยวลุงถือว่าเป็นค่าผ้าอ้อมเด็กแล้วกัน โอ้ยก็ลุงสั่งผมเองอะว่าอย่ามีเงินน้อย เออ แล้วพาแพลวไปอันเดอร์ซาวน์ยัง ไม่ทราบหรอกลุงเปลือง เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็เลี้ยงเหมือนกันหมดอะแต่โตมาให้มันเลือกเพศของมันเอง ถึงเวลาทำไม่ได้อย่างที่มึงพูดแล้วกัน เดี๋ยวนี้ใครเป็นตุ๊ดใครเป็นทอมใครเขาสนกันนะลุงใครหาเงินได้มากกว่าชนะเว้ย เห็นไหมมันมีคู่รักอยู่ฉันบอกแล้วต้องแบบมีท่าไปเห็น หรือใครมีความสุขกว่าก็ชนะแล้ว โอ้ฉันคิดประโยคนี้ใครมีความสุขก่อนก็ช แล้วลุง นะ อะเมื่อไหร่จะมีความสุขกับเขาสักทีหึ ความสุขกว่าวัดด้วยอะไรวัดด้วยการมีคู่รักเหรอหรือวัดด้วยตัวเองพูดเหมือนตัวเองยังไม่มีความสุขเลยนะเรียนหนังสือกันโน้ตไว้พามาบ่อยแบบไหน ๆ แบบไหนวะ มึงก็ปกตินะสำหรับกูอะ ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆใกล้ขึ้นมาเรื่อย
ล้มใช่ไหมเชี่ย แต่ไม่น่าเป็นไรนะขับเบามากอะแต่รถเนี่ยสิ ฮัลโหลพี่เล้งมึงอยู่ไหนเนี่ยลุงก็ตามหามึงอยู่เนี่ยอยู่โรงพยาบาลอ่ะพี่ฮะมอไซค์มันล้มอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นไรปะเนี่ยผมไม่เป็นไรพี่แต่ไอ้ฮาร์ดอ่ะฮะมึงพาไอ้ฮาร์ดไปด้วยเหรออันนี้แม่มันรู้ยังเนี่ยเล่ามา ผมขอโทษครับ ผมผิดเองอ่ะ ผมพาฮาร์ดเขาไปขี่มอไซค์อ่ะแล้วเสียหลักล้ม แต่ไปโรงพยาบาลมาแล้วครับ ไม่เป็นไรมาก สอนฮาร์ดขี่มอไซค์เนี่ยนะฮาร์ดก็หูหนวกนะ ป้าครับ คนหูหนวกก็ขี่มอไซค์ได้ครับฮาร์ดเขาขอให้ผมสอนเองอ่ะ แต่ป้าไม่เคยอนุญาต เรื่องเก่ายังไม่ทันหาย เรื่องใหม่มาอีกแล้วนะ ผมขอโทษแทนหลานด้วยนะครับ ไอ้ลีมิงมันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ ก็ฮาร์ดขออ่ะ หยุดพูดได้แล้ว มันบอกว่าอยู่บ้าน ยังอีก อีกแล้วนะ เห็นฮาร์ดเขาเป็นใบ้จะพูดอะไรก็ได้เหรอ ใบ้อะครับป้า ป้าไม่รู้อะครับ คนหูหนวกเขาไม่ชอบให้เรียกเป็นคนใบ้อะเขาแค่หูหนวก ไอ้ลีมิงผมบอกให้หยุดพูด ก็มันจริงอะลุง กูบอกให้หยุดพูด แม่ก็ไม่เรียนภาษาใบ้ เขาบอกคุณป้าไม่รู้อะไรเลยอะ คนที่ไม่รุนแรงเรียนภาษาใบ้ด้วยใครคือคนที่สนใจลูกมากกว่า เขาอยากมีชีวิตแบบคนอื่นบ้างอะไม่ใช่อยู่แต่บ้านแบบเนี้ย แม่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะฮาพูดอะไรอ่ะ เขาหูหนวกมา3 ปีแล้ว คุณป้าไม่ยอมเรียนภาษามือเลย เขาพูดอะไร เขาพูดอะไร ผ
บอก คุณป้าอายที่เขาหูหนวก แม่ขอโทษงั้นแม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีลูก ช่วยป้าหน่อยที่บอกหน่อยป้าฮาร์ด ไม่เป็นไรคุณ ปล่อยลูกไปก่อน ทุกกระดาษโน้ตอยู่บนนี้หมดเลย ทำไมขยันสร้างเรื่องนักวะ เฮ้ย อีกคุณลุงนี่ก็นะ แล้วผมอยากให้มันเกิดอะลุง ก็อุบัติเหตุปะ มันจะไม่เกิดหรอกนะเว้ย ถ้ามึงไม่พาเขาออกไปแบบนั้นน่ะ ก็มันขออะแล้วผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอะ แต่มึงก็ไม่ควรพาเขาหนีออกไปแบบนั้น ลูกเขามีพ่อมีแม่นะเว้ย เกิดเรื่องใหญ่ก็จะทำยังไง ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดไงลุง กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะ แต่นี่มันต้องมีขอบเขตสิวะ ถ้าผมเป็นไดฮาร์ดอะลุงจะทำแบบป้าเจตนาใช่ปะ มันไม่เหมือนกันไง ถ้าลุงมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนของลุงไม่เคยออกจากบ้านมาเลย3 ปีอะลุงเป็นแค่คนเดียวที่พามันออกมาได้อะลุงจะทำเหมือนผมไหมล่ะ ผมโตแล้วลุง ถ้ามีอะไรผมรับผิดชอบเองได้ ตรงไหนลูก ครั้งหน้าถ้าเกิดปัญหาอะไรอีกอะลุงไม่ต้องช่วยผมก็ได้ ตรงไหนลูก เดี๋ยวผมแก้ปัญหาของผมเอง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนี่ก็นะเด็กมีปัญหาอีกคน ผมไม่มีที่นอนแล้วอะลุง พรุ่งนี้ยังมีให้เราได้ไขว่คว้าหัวใจ พรุ่งนี้ยังมีให้เราเริ่มใหม่ถ้าเธ
มึงเป็นแฟนอะไรป่ะ อยากรู้เหมือนกันอ่ะคุณลุงครับ ให้ผมเรียกว่าอะไรดีครับ เพื่อนไง ทำไมกำแพงลุงมากสูงไหมวะ งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ป่ะ จูบกันเร็วกว่าประธานนักเรียนอีกขอนิดนึงนะประธานนักเรียนนี่ยังไม่จูบกันเลยนะเรื่องนี้จูบกันเร็วกว่าประธานนักเรียนอีกนะ โอเคครับผมเรื่อง EP นี้พูดไงดี EP นี้มันคือ EP ของความแบบเลิกราครับมีหลายประโยคที่จี๊ดมากนะครับผมรู้สึกว่ามันเคยเกิดขึ้นแบบนี้กับตัวเองเหมือนกันคล้ายๆกันตอนที่เราเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันมีความบรรยากาศอะไรแบบนี้แหละแต่ต้องคุยอย่างนี้ก่อนเราคุยเป็นทีละกลุ่มดีกว่าเนาะจะได้ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวขอเอาง่ายๆก่อนละกันนะเอาลีหมิงกับฮานก่อนละกันนะฮะเพราะมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์มาลีหมิงกับฮานเนี่ยจริงๆแล้วความรู้สึกของเขาคือเราเข้าใจนะฮะคือเด็กบางทีแบบเขาอยู่อุดอู้อยู่นั้นมา3 ปีครับไม่ได้เจอใครเลยแล้วอยู่กับแม่ที่เหมือนก็รู้ว่าแม่รักนะครับผมแม่เป็นห่วงเขาแต่แม่ก็ไม่เคยที่จะทายอินหรือเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาเป็นตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาโดนปฏิเสธไกลๆครับความรู้สึกเหมือนกับว่าสมมติว่าเราสนใจอะไรสิ่งหนึ่งครับผมแต่พ่อกับแม่ไม่เคยรับฟังสิ่งที่เราสนใจเลยอ่ะมันเหมือนกับพ่อแม่แค่ส่งเงินให้เราไปเรียนโดยที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่าเราสนุกกับมันแค่ไหนเราเอนจอยกับมันแค่ไหนเราเป็นยังไงกับมันเลยเหมือนกับเราเล่นอยู่คนเดียวเราคุยอยู่คนเดียวเราทำสิ่งนั้นคนเดียวโดยที่ไม่มีใครสนใจในสิ่งที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยแต่นี้มันยิ่งกว่านั้นตรงที่คนนี้เป็นคนมันเป็นการหูหนวกเนาะมันเหมือนกับว่ามันเลยคิดไปได้ว่าพ่อแม่เขาไม่ได้สนใจเราหรือพ่อแม่เขาไม่ได้รักที่เราเป็นเราตอนนี้หรือเปล่าหรือพ่อแม่เขาอายที่มีเราเป็นคนใบ้ถึงเขาไม่อยากจะเรียนภาษาใบ้กับเราอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ความตอบในใจของพ่อแม่นะเขายังไม่มีเวลาได้พูดหรืออธิบายนะครับผมงั้นเราจะไม่ตัดสินใจหรือจัดไปก่อนว่าเรื่องจะพูดว่าอะไรแต่เราจะบอกแค่ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะที่รู้สึกว่าด้วยคนที่เราเป็นโรคอยู่แล้วหรือเป็นอะไรบางอย่างอยู่แล้วสมมติเราเป็นคนพิการสักอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเราจะเข้าใจอะไรแบบนี้ตรงที่ว่าบางทีเราจะรู้สึกว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเขาอายที่มีเราอยู่ข้างๆหรือเปล่าหรือว่าเรารู้สึกเราไม่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาหรือเปล่าและตอนนี้อยู่ดีเขาก็เจอคนหนึ่งอย่างตัวลีหมิงที่พาเขาไปเหมือนกับเผชิญกับโลกแล้วก็พาเขาไปเจอในโลกที่มันควรจะเป็นหรือเขาไม่ได้ใช้ชีวิตมันมาแบบนี้มา3 ปีแล้วมันเลยเหมือนกับว่าเฮ้ยนี่คือความสุขครั้งใหม่ที่เขาได้เจอกันมันรวมถึงเคมีบางอย่างที่เด็กคนนี้มีกับลีหมิงด้วยนะครับผมมันมีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าเราถูกชะตากับลีหมิงจังเลยลีหมิงไม่ใช่แค่คนหนึ่งที่พาเขาไปรู้ที่แต่ลีหมิงเป็นเหมือนความสุขของเขาที่เขาไม่เคยมีมาตลอด3 ปีมันคือคนที่เก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับ3 ปีแล้วอยู่ดีวันนึงก็มีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วก็มอบความสุขอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่าอันนี้คือความสุขมากกว่าจะเป็นความทุกข์ด้วยซ้ำการเจ็บตัวหรือการลดล้มมันคือหนึ่งในส่วนของความสุขที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเขาไม่ได้มานั่งมายหรือนั่งคิดว่าอันตรายมันจะเกิดหรือเปล่าเขาไม่ได้มองว่าตัวเขายังเด็กอยู่หรือเปล่าและยิ่งเป็นเด็กวัยเขาก็ต้องมองว่าตัวเองโตแล้วรับผิดชอบตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาทั้งคู่มันเลยเหมือนกับว่านี่คือการเรียนรู้การ journey การที่เราเดินออกไปเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่เขาแบบมาลดล้มมันไม่ได้แคร์เพราะสุดท้ายมันคือการที่มันเจ็บปวดระหว่างทางเท่านั้นเองแต่มันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่มันจะทนไม่ได้เพราะฉะนั้นเขารู้สึกเขาต้องการให้คนเข้าใจเขาอย่างน้อยเป็นการเจ็บปวดที่มีความสุขมันเป็นการเจ็บปวดกับเพื่อนของเขาการเจ็บปวดกับใครสักคนนึงที่อยู่ข้างๆเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องลองดูนะเราไล่ย้อนไปในช่วงระหว่างหลายๆเดือนที่ผ่านมาลีหมิงก็เป็นความสุขของตัวฮาร์ทจริงๆเขาพาฮาร์ทไปในจุดที่แบบวันคริสต์มาสหรือพาไปในโบสถ์ที่แบบว่าได้ไปฟังอยู่กับสังคมของเขาได้พาไปเรียนรู้เขาเลยตัวลีหมิงเป็นแค่คนที่เข้ามาดูแลบ้านเป็นคนที่เข้ามาช่วยดูแลบ้านต่างๆแต่เขากลับที่จะทายอินในการที่จะเรียนภาษามือเรียนอะไรอย่างเพื่อจะสื่อสารกับตัวเขาให้ได้เขารู้สึกเราเป็นฮาร์ทรู้สึกว่าคนนี้พิเศษมากๆที่เข้ามาในชีวิตเขาเนาะและลีหมิงก็เทคแอคชั่นหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าคุณพิเศษจังเลยฮาร์ทพิเศษจังเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่แปลกใจให้เด็ก2 คนนี้จะรู้สึกดีต่อกันและรู้สึกรักกันและยิ่งเป็นคนที่แบบฮาร์ทเก็บตัวเงียบๆมาอยู่3 ปีไม่เคยเจอใครเลยอยู่ดีคนนึงเป็นความสุขในชีวิตเขาคนนึงเข้ามาเทคแคร์เขาเป็นเราต่อให้เป็นเพศไหนก็ตามนะเราก็อาจจะหลงรักคนนี้ได้ง่ายๆนะไม่ว่าสเตตัสแบบไหนก็ตามแล้วยิ่งลีหมิงเองเขาก็ไม่เคยมีใครในชีวิตถูกไหมคะวันๆนึงเขาคิดแต่เรื่องเครียดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ้านเรื่องอนาคตของเขาโดยที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอนาคตเลยแต่วันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขามีคุณค่าขึ้นมาเขาได้ทำให้คนนึงที่เป็นคนหูหนวกรู้สึกว่าไม่มีความสุขขึ้นมา
เราต้องนึกถึงว่าคนคนหนึ่งที่เหมือนกับเป็นเด็กตัวเล็กๆที่รู้สึกว่าฉันไม่เคยทำให้ใครมีความสุขเลยคุณลุงก็ไม่เคยเห็นความสุขของฉันเลยคุณอาไม่เคยเห็นความสุขฉันเลยฉันอยู่กับแม่พ่อแม่ก็ให้ฉันมาอยู่กับคุณอาคือมันเหมือนกับเขาไม่เคยอยู่ในจุดที่เขามีทำตัวเองให้มีคุณค่ากับใครสักคนหนึ่งหรือเขาเคยทำแหละแต่ไม่เคยมีใครบอกเขาว่าเขามีคุณค่าแต่วันหนึ่งเขาค้นพบคุณค่าในตัวเองของเขาเป้าหมายชีวิตจะไม่สำเร็จก็ตามเรียนจะไม่เก่งก็ตามแต่อย่างน้อยๆการได้อยู่เป็นเพื่อนกับฮาร์ดการทำให้ฮาร์ดมีความสุขมันคือคุณค่าในชีวิตของเขามันคือความสุขของเขารู้สึกว่ามันคือคำถามเดียวกันที่ว่าวันนี้คุณเกิดมาเพื่ออะไรคุณเกิดมาเพื่อคุณใช้ชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อคุณมีความสุขหรือคุณเกิดมาเพื่อเผื่อแผ่ความสุขให้ใครสักคนหนึ่งบางครั้งมันก็เป็นโจทย์ในชีวิตบางอย่างเหมือนกันที่เรายังไม่รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะฮะแต่สำหรับตอนนี้มันเหมือนกับตัวลิมิงเขารู้ว่าวันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรเขาไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอกแต่เขารู้ว่าวันนี้เขาได้ทำความสุขให้ใครสักคนหนึ่งเขาทำให้คนคนนึงมีความสุขเขารู้สึกว่าเขาได้เป็นความสุขของใครสักคนหนึ่งแล้วเขาก็ดีใจและเต็มใจที่จะทำสิ่งนั้นด้วยมันเลยเหมือนเขาได้เหมือนกับแบบเหมือนมีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตโดยที่เขายังไม่ได้เห็นชัดๆนะแต่ในฐานะคนดูอย่างเราอะเราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยการที่เขาอยู่กับฮาร์ดอะเขามีความฝันเขาจะเปลี่ยนไปหลายๆอย่างเลยนะเหมือนเขาจะเคยทำสิ่งนี้แต่พอเขาอยู่กับฮาร์ดเขาจะมีความฝันที่เปลี่ยนไปก็ได้การงานที่เปลี่ยนไปอาชีพที่อยากจะเปลี่ยนไปอนาคตเป้าหมายที่เปลี่ยนไปแล้วรู้สึกว่าเพราะความรักที่เขามีต่อฮาร์ดโดยที่เขายังไม่รู้ตัวแต่คนดูอย่างพวกเราเริ่มเห็นแล้วว่าการที่อยู่กับฮาร์ดอะจากคนที่พูดภาษาใบ้ไม่เป็นนะฮะภาษาอังกฤษไม่เก่งภาษาอะไรไม่เก่งแต่ภาษาใบ้ได้อะคุณคนทั่วไปพูดภาษาใบ้ไม่ได้เลยความรู้สึกคือมันไม่ใช่การที่จะ learning กันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่ดีเขาตั้งใจจะ learning ในบางอย่างเพื่อจะคนหนึ่งอะแสดงว่ามันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆนะสำหรับเรานะคือนึกถึงในใจถ้าเราจะชอบใครสักคนหนึ่งแล้วจะไปเรียนภาษาใบ้เพื่อเขาอะถ้าเราไม่ทุ่มเทหรือเราไม่รักเขาจริงๆเราคงไม่ทำอะมันคือคำตอบของความรักอะไรบางอย่างได้เลยนะครับผมรู้สึกว่านี่แหละมันคือเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันจะเปลี่ยนไปในชีวิตของเขาโดยที่เขายังไม่รู้ตัวว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตัวเขามีความสุขมากๆเวลาได้อยู่กับฮาร์ดเรารู้สึกเราไม่แปลกใจถ้า2คนนี้จะรักกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นคือเขาเป็นเหมือนสื่อกลางและระหว่างตัวฮาร์ดกับครอบครัวเรารู้สึกว่าหลี่หมิงจะเป็นตัวเชื่อมหรือกาวเชื่อมระหว่างครอบครัวของฮาร์ดกับตัวฮาร์ดเองก็ต้องรอดูว่าเรารู้สึกว่าทรงมันน่าจะมาเดียวนะคู่นี้น่าจะมีอะไรแล้วปัญหาของลีมิงน่าจะเป็นปัญหาที่มากับครอบครัวซะส่วนใหญ่แล้วทั้งแม่แล้วก็ตัวอาความเข้าใจผิดกับอาความที่อาไม่เข้าใจตัวเขาเพราะอะไรเขาทำแบบเนี้ยอายังดุด่าเขาอยู่เลยยังว่าเขาอยู่เลยว่าคุณแบบไม่ทำไม่ถูกถามว่าในสิ่งที่อาพูดก็ถูกไหมก็ถูกนะครับเพราะบางทีเขามีพ่อมีแม่เนาะบางทีเขาก็มองในมุมของเด็กอายุยังไม่เกินบรรลุนิติภาวะคุณจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็ควรจะบอกพ่อแม่เขาก่อนอย่างนี้พ่อแม่เขาให้ลูกเขาเก็บตัวอยู่ในบ้านแบบเนี้ยคุณจะทำอะไรก็ควรจะขอแต่ถ้าขอก็คงจะไม่ได้ถูกไหมเขาก็เลือกที่จะทำแหกกฎดีกว่าเพื่อจะให้ตัวฮาร์ดได้ออกไปพอแหกกฎมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดเปรียบเทียบว่าถ้าสมมติขับมอเตอร์ไซค์ออกไปรถล้มทั้งคู่เกิดอะไรขึ้นมาตายทั้งคู่เสียชีวิตทั้งคู่มันคือใครจะแบกรับความทุกข์นั้นไว้อะอาจจะเป็นคุณลุงจิมหรือเปล่าที่ต้องแบกรับสิ่งนั้นไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเข้าใจในฐานะของคนที่เป็นผู้ปกครองเหมือนกันว่าเฮ้ยบางทีอ่ะก็ต้องเข้าใจในบริบทอื่นด้วยนะไม่ใช่เข้าใจแต่มุมของตัวเองแต่มุมของเด็กอ่ะมันก็จะมองแต่ว่าเฮ้ยมุมของฉันมันคือสิ่งสำคัญเนาะฉันเข้าใจฉันโตแล้วฉันรับผิดชอบเองได้ประโยชน์ที่เขาพูดกับเขาก็จี๊ดเหมือนกันนะว่าเวลามันต้องดูแลผมดูแลตัวเองได้ผมโตแล้วบางทีความรู้สึกคือแบบโตแล้วของแกโตแล้วจริงหรือเปล่าตัวแล้วของแกคือรับผิดชอบได้จริงหรือเปล่าตัวแล้วของแกถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นมาแกรับผิดชอบชีวิตเขาได้จริงหรือเปล่าในวันเนี้ยสเตตัสของแกรับผิดชอบชีวิตของคนคนหนึ่งได้จริงหรือเปล่ามันจะไม่ได้เลยอ่ะแต่ที่แกพูดถึงวันนี้มันคือความเป็นทิฏฐิหรือเปล่ามันคือความที่รู้สึกว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าในความที่ตัวเองว่าโตแล้วหรือยังไม่โตแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีพูดออกไปมันพูดด้วยอารมณ์เนาะแต่พูดออกไปด้วยความที่มันไม่มีโลจิกหรือไม่มีเหตุผลในความที่เข้าใจว่าจริงๆแล้วชีวิตมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าบางทีก็จะเข้าใจในมุมนี้แต่คือจะไปว่าเด็กที่ไม่เข้าใจก็ไม่ได้เพราะนี่เด็กสมัยนี้บางทีก็ต้องให้เขาเรียนรู้เองนะครับผมเราคิดถึงเวลาเราดูแลลูกน้องเราหรือเราจัดการกับเด็กสมัยใหม่ที่รู้สึกว่าเข้ามาเป็นลูกน้องเราอะไรเงี้ยเราก็เลือกวิธีที่จะให้เขาเจ็บเองแล้วเรียนรู้เองนะฮะเราไม่ค่อยที่จะแบบไปชี้นำหรือไปว่าเขาก่อนหรือไปเตือนเขาก่อนบางอย่างที่มันอันตรายจริงๆแต่จะเตือนเขาก่อนนะฮะแต่รู้สึกว่าหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าปล่อยให้เขาได้เรียนรู้แล้วเจ็บเองและล้มเองเพราะว่ารู้สึกว่าเด็กสมัยเนี้ยเขาต้อง learning by doing อ่ะคือเขาต้องเจ็บเองและรู้เองอ่ะแต่บางทีเราก็แค่ต้องกรอบเขาเอาไว้ให้เขาเจ็บไม่หนักพอครับผมความรู้สึกคือมันเป็นแบบนั้นจริงๆกับการที่จะดีลกับเด็กสมัยนี้อะไรเงี้ยทีนี้ผ่านไปคู่นี้นะครับผมก็ต้องรอดูต่อสุดคู่นี้น่าจะไปทรงดีแล้วนะไม่น่าจะมีอะไรขอกลับมาไก่ป่านิดนึงไก่ป่านี่เป็นตัวแทนของการที่เราเป็นคนที่รักเรารักเขาเราอยากทุ่มเทเพื่อเขารู้สึกว่าการที่แม่เขายอมโฉนดมาให้ลุงจิมเนี่ยน่าจะส่วนหนึ่งเพราะว่าเราท้าไปที่แม่เขาเป็นโรคเราคิดว่าแม่เขาน่าจะใกล้ตายหรือน่าจะเป็นโรคสักอย่างที่อาจจะตายได้เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าอยากให้ลูกเขามีความสุขเพราะฉะนั้นการที่ลูกเขาไปช่วยใครสักคนหนึ่งเนี่ย
เพื่อให้ลูกเขาแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือได้รับความรักนั้นตอบกลับมา หรือลูกเขามีความรักตามที่หวังไว้อะเป็นแม่ก็ยอมนะครับผมจะไปค้ำประกันที่ดินอะไรเขาก็เห็นส่วนหนึ่งแม่เขาก็บอกเลยว่าจิมเป็นคนขยันเขาน่าจะรับผิดชอบได้ก็เลือกที่จะเอาที่ดินไปเป็นหลักประกันให้กับตัวจิมนะฮะซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าการที่แม่เขาให้มาแบบนี้แล้วไก่ป่าได้มาขนาดนี้เนี่ยไก่ป่าก็ทุ่มเทสุดตัวเหมือนกันนะที่อยากจะเทคแอคชั่นอะไรบางอย่างเพื่อจะช่วยลุงจิมเนาะมันคือความรักแบบหนึ่งอะแต่เราสำหรับเรานะเหมือนชื่อตอนเลยมันเหมือนว่ามันถูกเวลานะครับผมแต่มันไม่ถูกคนเท่านั้นเองจริงๆความรักมันจะมีคำประโยชน์หนึ่งที่บอกว่าบางทีนะมันใช่นะในเวลาที่ไม่ใช่ถูกปะแต่อันนี้มันไม่ใช่ในเวลาที่ใช่หมายความว่าเปรียบเทียบกับไก่ป่ามันชื่อตอนเหมือนกันตรงที่ว่ามันไม่ใช่ในเวลาที่มันใช่อ่ะตรงที่ว่าในเวลานี้มันใช่ทุกอย่างแล้วทุกความดีมันแบบเยอะไปหมดเลยมันเทคแคร์คุณลุงมากแต่มันไม่เคยรู้จักคุณลุงมันไม่เคยเข้าถึงคุณลุงเลยมันไม่เคยเข้าถึงเลยว่าลุงจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่พูดง่ายมันไม่ใช่ในเวลาที่ใช่ถูกปะคือมันไม่ใช่คนที่ถูกอ่ะเพราะฉะนั้นลุงก็ไม่ชอบเขาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวดู EP หน้าสิว่าไก่ป่าบอกว่าผมจะเป็นคนที่ลุงชอบไม่ได้เลยหรอดูซิว่าลุงจะตอบยังไงนะแต่รู้สึกว่าบางทีคนมันไม่ใช่อ่ะครับผมต่อให้เวลาที่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีในความรู้สึกของคนเรานะแล้วคนเราบางทีนะมันก็เป็นเรื่องตลกของความสัมพันธ์นะฮะคนเราบางทีเราก็จะเลือกทิ้งใครสักคนหนึ่งไปแม้เขาจะทำดีแค่ไหนก็ตามกับชีวิตของเรานะฮะแต่เราเลือกที่ตัดเขาไปเพื่อจะไปเอาคนที่ไม่ดีที่ไม่ทำร้ายเรามากกว่าด้วยซ้ำในบางครั้งนะฮะมันอย่าเรียกว่าเลือกผิดแต่เราเลือกที่จะเจ็บปวดเองมากกว่านะครับซึ่งบางทีชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นแล้วเราก็เลือกแบบนั้นมันอาจจะเกิดจากความที่เราไม่รักตัวเองมากพอหรือเราหลงเสน่ห์ใครบางคนมากเกินไปหรือการที่เราคิดผิดหรือการที่เราคิดถูกแล้วเพราะเราเลือกเสน่หาบางอย่างมากกว่าความถูกต้องหรือเราเลือกเสน่หาบางอย่างมากกว่าสิ่งที่ได้มีค่ามากกว่าเพราะบางทีเราไม่ได้วัดความรักด้วย value ครับ value คือเราไม่รับความรักด้วยคุณค่าของเงินทองแต่เราวัดความรักด้วยความรู้สึกมันเลยเหมือนกับเรารักคนที่เรารู้สึกมากกว่าแม้คนคนนี้ทำให้เราเจ็บปวดแม้คนนี้ทำให้เราทุกข์คนนี้ทำให้เราจนลงก็ตามบางทีเราก็เลือกอะไรแบบนั้นน่ะแล้วก็เลยเข้าใจมากบางทีไก่ป่าทำดีแค่ไหนบางทีทำดีไปกับคนที่เขาไม่อยากรับมันก็ไม่ดีมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับผมก็รอดูแล้วกันว่ากับไก่ป่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็สงสารนะเป็นตัวละครที่สงสารคนหนึ่งเลยในเรื่องรู้สึกว่าดูไปเนี่ยสงสารไก่ป่าสุดเพราะรู้สึกว่าเคยผ่านฟีลลิ่งแบบนั้นมาก่อนรู้สึกว่าบางทีเราก็จะไปคิดแต่ว่าเราให้เขาโดยที่เขาจะมารักเราบางทีก็ไม่ได้นะบางทีเราก็ต้อง move on กลับมาที่อารันนะครับผมกับตัวของเหวินอันนี้ก็น่าสงสารนะแต่สำหรับเราพอเราดู EP นี้ค่อนข้างจะเข้าใจความสัมพันธ์มากขึ้นความสัมพันธ์5 ปีเนาะบางทีมันตัดกันขาดมันไม่ง่ายมันอยู่ในทุกช่วงจังหวะของชีวิตนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันนะฮะการจะเลิกกันบางทีการจะเลิกกันด้วยคนที่ผ่านมาหลายๆปีอย่างเงี้ยมันต้องมีเหตุผลนะฮะแล้วคนที่บางคนแบบคนนึงใช้ความรู้สึกอีกคนนึงใช้เหตุผลอย่างตัวอารันเนี่ยใช้เหตุผลนะฮะมันยิ่งคุยกันยากอ่ะเพราะว่าคนนึงจะต้องการว่าเธอไม่ชอบฉันเพราะอะไร1 2 3 4เธอต้องบอกฉันแต่ก็เป็นคนที่อยากจะ correct ต่างๆคือเหมือนว่าบอกฉันมาแล้วฉันก็อยากจะขอแก้ได้ไหมขอโอกาสได้ไหมขอจะแก้ได้ไหมขอฉันแก้ไขได้ไหมแต่กับอีกคนนึงอ่ะมันใช้อารมณ์และความรู้สึกเหวินมันนำทางด้วย feeling อ่ะมันพอคนแบบเหวินมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่รักเธอแล้วอ่ะฉันไม่มีเหตุผลแล้วอ่ะฉันจะไปยื้อเธอทำไมไม่มีเหตุผลจะบอกเธอด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงหมดรักเธอแต่ถึงวันนี้มันรู้สึกว่าความรักที่มันจาก100อ่ะมันกลายเป็น0แล้วอ่ะมันไม่มีความรักให้กับเธอแล้วอ่ะฉันไม่อยากบอกเหตุผลเพราะฉันไม่รู้เหตุผลเลยที่มันเกิดขึ้นมันคงจะเป็นเหตุผลรวมๆกันมั้งแต่ฟีลลิ่งตอนนี้มันคือหมดรักเธอแล้วสิ่งที่ฉันรู้สึกแค่ว่าฉันไม่อยากจะเหนี่ยวรั้งเธอไว้ให้อยู่กับฉันเพราะฉันหมดรักเธอแล้วแต่คนนึงเรียกร้องว่าเธอช่วยแจงมาหน่อยสิ1 ถึง 10คืออะไรเพราะอะไรเพราะความหวังลึกๆคือเขาอยากจะแก้ไขมันเขาอยากจะให้แจงเหตุผลเพื่อจะได้แก้มันคือคนคิดแบบหลักเหตุผลนะฮะหรือบางทีไม่ต้องแจงหรอกหรือบางทีไม่ต้องแก้ไขมันหรอกแต่ขอให้รู้เฉยๆว่าเหตุผลคืออะไรฉันได้รู้ว่าฉันผิดพลาดตรงไหนกลับมาที่ตัวเองทำไมรู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกเข้าใจมากๆเพราะว่าเราเป็นแบบอารันมาก่อนแล้วเราคบกับคนที่ใช้ฟีลลิ่งมาก่อนแล้วเราเลิกกับคนแบบเนี้ยมาก่อนความรู้สึกคือตอนนั้นเราถามตัวเองเยอะมากเลยว่าเราผิดอะไรเราไม่ดีตรงไหนเราผิดพลาดตรงไหนเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าแต่วันนั้นของเรามันไม่เหมือนกับแบบของเหวินที่ยังวนเวียนเจอกันในชีวิตที่ยังขออยู่ด้วยกันต่อขอจะแก้ไขอะไรบางอย่างด้วยกันต่อแต่สำหรับวันนั้นนะคือเขาหายไปเลยจากชีวิตเราคือเขาเลือกที่จะไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีเวลาให้เราแก้ตัวหรือเวลาที่เราจะแก้สิ่งใดแต่เราต้องอยู่กับตัวเองโดยการที่เราถามวนซ้ำๆว่าเราผิดอะไรวะเราผิดตรงไหนเหตุผลอะไรที่เราทำให้เราผิดเราพลาดตรงไหนเราเคยผ่านความรู้สึกแบบนั้นมาก่อนแล้วความรู้สึกที่มันหาคำตอบไม่ได้กับตัวเองจนเราก็รู้สึกเราก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันเราหยุดความสัมพันธ์ไปหลายปีมากๆก่อนจะเจอคนใหม่ความรู้สึกคือแบบมันคือความสัมพันธ์แบบเฮ้ยเราเป็นอะไรวะ
เราผิดตรงไหนวะคือเราหาความผิดพลาดของตัวเองไม่เจอแล้วเราไม่รู้ว่าเขาทิ้งเราไปเพราะอะไรอะครับผมแล้วเขาไปทิ้งแบบไม่ได้มีคนใหม่ไม่มีอะไรด้วยนะแต่มันจะเป็นการทิ้งเราไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเหตุผลคือแม้จะเรียกมาคุยมันก็บอกไม่ได้ความรู้สึกอันนั้นน่ะมันก็ทิ้งเป็นความทรงจำไว้กับเราว่าตกลงเราผิดอะไรจนเรากลับมาคิดได้ว่าบางครั้งอะความสัมพันธ์มันไม่ต้องรู้หรอกว่าผิดอะไรหรือผิดตรงไหนแต่มันถามว่าวันเนี้ยเรารักเขาอยู่หรือเปล่าโอเคเรารู้สึกว่าเรายังรักเขาอยู่แต่วันนี้เขาไม่รักเราแล้วนะมันต้องกลับมาบอกตัวเองให้ได้ว่าในวันที่เขาไม่รักเราแล้วอ่ะเราจะอยู่ด้วยตัวเองได้ไหมสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีคำตอบหรอกครับมันไม่มี choice เหมือนที่อลันบอกว่ามึงไม่มี choice ให้กูเลือกเลยเพราะบางทีชีวิตของเรามันไม่มี choice นะครับมันไม่มีคำตอบให้เราด้วยซ้ำว่าวันนี้ต้องไปยังไงต่อหรือเราต้องทำอะไรต่อแต่มันมีคำตอบเดียวคือวันนี้คุณต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้อ่ะคุณต้องกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เป็นคำตอบของคุณคือคุณต้องกลับมารักตัวเองคุณต้องอยู่ด้วยตัวคุณเองให้ได้แล้วคุณต้องกลับมารักตัวเองเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราผ่านจุดนั้นมาก่อนเราเลยรู้ว่าคนแบบอลันบางทีก็น่าสงสารนะครับผมเพราะบางทีการที่เขาโมจะยื้ออะไรบางอย่างอยู่แต่มันยื้อไปต่อมันก็เหนื่อยเปล่าครับผลสุดท้ายมันต้องกลับมาอยู่กับตัวเองได้แล้วว่าเราต้องรักตัวเองเป็นยังไงแล้วเราก็ชอบประโยชน์ที่เขาคุยกันในร้านหมูกระทะมากๆที่เหวินเขารู้สึกว่าโอเคที่ผ่านมาเขาอาจจะให้โอกาสตัวอลันส่วนหนึ่งเราว่าเหวินไม่ได้ให้โอกาสนะครับลึกๆเหวินก็ผิดตรงที่ว่าเหวินเนี่ยทำตัวของเหวินคือเหวินก็รู้สึกว่าเหวินก็ให้โอกาสตัวเองเหมือนกันที่เผื่อจะกลับมาคบกันได้ซึ่งว่าลึกๆเขาก็รักอลันอยู่นะเขาเลยตัดอลันไม่ขาดแต่จริงจังเพราะถ้าตัดอลันขาดจะเป็นเหมือนพี่คือไปเลยคือมันเลือกที่จะออกไปเลยจากชีวิตนะครับผมไม่มีความเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเป็นแฟนกันจะมาเป็นเพื่อนกันบางทีมันก็ยากแล้วการที่เขาทำแบบนั้นการที่มาคุยกันมาเคลียร์กันอ่ะมันคือความที่ชัดมากๆแล้วในร้านหมูกระทะว่าฉันรู้แล้วฉันผิดฉันยอมรับในสิ่งที่ผ่านมาแต่วันนี้ฉันตัดสินใจแล้วอ่ะไม่มีเหตุผลหรอกนะว่าเลิกเพราะอะไรมันอาจจะมาเหตุผลล้านแต่วันนี้ฉันรู้ว่าฉันไม่หมดหลักเธอแล้วอ่ะมันยื้อต่อไปไม่ได้แล้วมันเป็นเพื่อนกันต่อไปไม่ได้แล้วแล้วว่าอย่างน้อยๆก็ยังคำตอบแบบนี้ก็ยังชัดกว่านะครับมากกว่าการที่ไม่รู้เหตุผลเลยก็จริงแต่มันชัดว่าวันนี้มันเป็นไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะเส้นทางมันตันแล้วมันไม่มีช้อยอื่นแล้วนอกจากเลิกกันเราว่าอย่างนี้ยังชัดแต่ของเรานี่คือที่เจอมาคือมันไม่ชัดแบบนี้เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าอลันอย่างน้อยๆอลันต้องรู้ตัวแล้วแหละว่าบางทีความรักมันไม่มีเหตุผลที่จะยื้อกันต่อไปบางทีมันไม่รู้เกิดจากอะไรนะแต่มันยื้อต่อไปไม่ได้วันที่เราหมดรักแล้วจะไปเบียดให้คนที่เราหมดรักแล้วจะกลับมารักเราใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะมันใช้พลังงานแบบโอ้โหอีกเยอะมากๆคุณเอาพลังงานสิ่งนั้นไปลงกับคนอื่นดีกว่าหรือลงกับตัวเองดีกว่าบางครั้งก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองบางทีก็ต้องยอมรับในความมีความรักนะฮะว่าบางทีมันไม่ได้สวยใสไปทุกๆอย่างบางทีมันไม่ได้จะเป็นไปอย่างที่เราคิดทุกอย่าง anniversary มันไม่จำเป็นต้องมีไปตลอดเหมือนคู่อื่นเหมือนกับมองเห็นคู่อื่นแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเองบางทีมันไม่เหมาะมันไม่ได้เหมือนกันนะฮะเห็นบางคนเขาคู่เขาอยู่เป็น10 ปีเราอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้เราว่าชายหญิงชายก็เหมือนกันหมดนะฮะเราชอบประโยคที่ลุงมองคู่อื่นแล้วบอกว่าบางทีเราก็ที่รู้สึกเราไม่มีเพราะความสุขหรือเปล่าอยากจะมีความสุขเหมือนคนอื่นบ้างแต่ไอ้ลุงนี่ก็เข้าใจนะบางทีความสุขของคนเราบางทีไม่จำเป็นต้องมีคู่กันก็ได้นะฮะแต่ความสุขของลุงคือตอนนี้อยากมีใครสักคนหนึ่งจริงๆความสุขของเราคืออยู่กับตัวเองก็ได้มีความสุขกับตัวเองก็ได้มีความสุขกับงานที่ทำมีความสุขกับเพื่อนก็ได้มันมีหลายความสุขในหลายรูปแบบมากแต่ความสุขของลุงคือต้องการมีใครสักคนหนึ่งทีนี้เขากลับมารู้สึกว่าพออลันไปแบบนี้มันต้อง move on เท่านั้นครับทำอะไรไม่ได้ส่วนเรื่องการที่จะเลิกกันแล้วเป็นเพื่อนได้ไหมเราว่าอันนี้ต้องแล้วแต่คู่ที่ตกลงกันได้นะแต่มันต้องทำให้เป็นเพื่อนได้จริงๆนะแต่การอยู่ด้วยกันแบบนี้มันคลุมเครือมากยังไงก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้แน่นอนเหมือนที่ก้องบอกเป็นเพื่อนกันไม่ได้เพราะเราเคยแบบนี้มาก่อนกับอีกคนนึงเหมือนกันการเลิกกันเป็นเพื่อนกันได้เป็นได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับเราคือมันต้องเลิกกันแบบดีมากๆนะต้องไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องไม่มีคอนแทคกันหรือแฮชแท็กกันตลอดเวลามันต้องแบบอยู่ห่างๆกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกคือวันเนี้ยผ่านกันมาเกือบ10 กว่าปีแล้วอะเรายังเหมือนเป็นเพื่อนเขาอยู่เลยอะแต่คือไม่ได้คุยกันตลอดทุกวันเลยแบบนั้นนะฮะแต่ความรู้สึกความสัมพันธ์เหมือนกับเป็นญาติกันเป็นเพื่อนกันวันเวลาตุจีนเราทำกับข้าวหรือทำอะไรไปให้แม่เขาอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งแม่เขายังดูแลเราเหมือนลูกอยู่เลยอะไรเงี้ยความรู้สึกคือมันเป็นแบบนั้นแต่ยากมากในความสัมพันธ์แบบนี้ตรงที่ว่าเวลาคุณมีแฟนใหม่คุณจะคุยกับแฟนใหม่ยากมากว่าเฮ้ยทำไมตุจีนต้องเอาของไปให้บ้านนั้นทำไมตุจีนต้องของไปบ้านนี้มันเหมือนกับคุณมีอะไรเยอะแยะต่อกันหรอบางทีก็ต้องเข้าใจนะบางทีความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ก็คือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วเราก็เป็นญาติกันมันเหมือนเป็นญาติกันไปแล้วครับผมแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันอีกแล้ววันนี้แต่มันมีความเอื้ออาทรหรือดูแลต่อกันอยู่มันมีแบบนี้ไหมมีเพราะก็เจอกับตัวเองเหมือนกันแต่สิ่งที่อลันทำมันทำแบบนั้นไม่ได้อลันมันจะมีความห่วงหามีความอยากจะแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่มันเลยทำไม่ได้มันมีความรักมีความทวินหาอยู่มันยากมากที่จะทำแบบนั้นมันเป็นเพื่อนกันไม่จริงเพราะฉะนั้นการจะเป็นเพื่อนกันจริงมันต้องหายออกจากกันออกจากชีวิตกันไปก่อนช่วงหนึ่งต้องให้เวลามันเยียวยาก่อนแล้วค่อยกลับมาเป็นเพื่อนกันมันถึงจะทำได้แต่สิ่งที่อลันทำมันก็ไม่ถูกนะเพราะอลันชอบเน็บชอบแนมบางทีสิ่งที่อลันพูดบอกว่าฉันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วในปกติก็ได้แต่เธอแค่ไม่เคยมองว่าฉันปกติอาจจะมองว่าฉันแบบเป็นปกติแต่พอวันนี้เธอไม่ชอบฉันแล้วเธอมองว่าฉันเป็นคนไม่ดีก็ได้เวลาที่ฉันแบบพูดเน็บแนมออกไปเพราะความสัมพันธ์ของแต่ความรู้สึกของเรานะเวลาดู
ให้เป็นคนนอกมองเข้าไปมันก็เป็นการเน็บแนมอยู่ดีมันเป็นการคำพูดที่มันดูเน็บแนมดูถากถางอ่ะซึ่งไม่ใช่ความพูดของปกติอ่ะบางทีมันแบบคนฟังคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นแฟนกันรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะแล้วจะให้แฟนกันรู้สึกดีๆรู้สึกดียังไงยิ่งเขามีความรู้สึกมากกว่าเขาต้องรู้สึกเฟลมากกว่าในคำพูดของเธออะไรอย่างเงี้ยส่วนลุงจิมกับเหวินรอดู EP หน้าครับไม่อยากพูดเลยมากเพราะรู้สึกคือเราเข้าใจลุงจิมนะไม่อยากจะเอาตัวเข้าไปอยู่ในคอมพลิเคทแบบนี้อีกแล้วก็อยู่ตอนนี้เหวินก็พยายามจะพิสูจน์ทุกอย่างแล้วว่าอยู่กับฉันมันไม่คอมพลิเคทแบบนั้นมันไม่ซับซ้อนแบบนั้นฉันเลิกกับแฟนแล้วอยู่กับฉันได้ไหมอะไรเงี้ยจนสุดท้ายตอนจบก็มารอที่หน้าบ้านว่าไม่มีใครแล้วลึกๆลุงจิมมันก็ชอบมันก็โอเคเปิดรับให้เคยเข้ามาในบ้านของฉันโอเคส่วนเรื่องทำสัญญานี่ฝ่ายสินเชื่อลูกค้ารายใหญ่อยู่แล้วก็ปล่อยกู้ได้ไหมปล่อยกู้ได้นะครับแค่เอาโฉนดของคนอื่นมาค้ำทำให้ได้นะครับผมแต่สิ่งที่อลันบอกว่าจะให้ได้ไม่ให้ได้บางทีไม่เกี่ยวกับสิ่งที่อลันเขาแบบทำตัวไม่ดีกับลุงจิมนะแต่จริงๆแล้วในมุมของเราถ้าเราจะอนุมัติเงินให้กับตัวของลุงจิมเราก็ไม่ให้นะฮะในมุมของเรานะในฐานะที่เราเป็นสินเชื่อแล้วกันนะเราไม่ให้เพราะอะไรไหมถือให้หลักประกันดีแค่ไหนเราก็ไม่ให้เพราะว่าแบงค์ไม่ต้องการหลักประกันนั่นคือสิ่งที่แบงค์ต้องการอย่างแล้วแบงค์ไม่ได้มองว่าหลักประกันคุณ1 ล้านจะต้องให้เงินคุณ1 ล้านแบงค์ไม่ได้มองแบบนั้นนะครับแบงค์มองความเสี่ยงของคนที่จะใช้หนี้คืนว่าคนที่จะใช้หนี้คืนมีใช้หนี้คืนหรือเปล่าแบงค์มองสิ่งนั้นก่อนที่จะมองว่าหลักประกันคุ้มไหมเพราะฉะนั้นดูแล้วเราดูทรงแล้วลุงจิมอาจจะไม่ได้มีปัญญาจะใช้หนี้คืนได้เราก็ไม่ให้นะฮะอันนี้คือความรู้นะครับฝั่งแบงค์แล้วกันเผื่อใครจะมองว่าหลักประกันขนาดนี้ทำไมถึงให้ไม่ได้เนี่ยแบบว่าใช้อคติหรือเปล่าบางทีไม่เกี่ยวนะครับใช้เหตุผลก็อาจจะให้ไม่ได้เหมือนกันนอกจากให้หลักประกันมา10 ล้านของเงิน1 ล้านอาจจะให้ได้อันนี้ก็แตกต่างกันเหมือนกันต้องรอดูที่ดินโฉนดตัวนี้มีราคาเท่าไหร่โอเควันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่างหนังสือทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ลืมชมเล่นกันดีมาก EP นี้นะครับผมน้องมิกตัวของเฟิร์สโอ้โหเล่นกันดีมากส่วนแบบเจมินากับโฟร์ก็เล่นดีคือดีกันทุกคนเลยคือแบบส่งอารมณ์กันแบบปังมากคือแบบเก่งมากใส่ตาดีหมดชอบมากประทับใจโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย